สำหรับใครที่มี Windows แล้วต้องการใช้แค่2ภาษาคือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเท่านั้นแต่บางทีเราอาจจะมีภาษาอื่นๆปนมาด้วยทำให้เวลาที่เราสลับไปใช้ภาษาในแต่ละครั้งนั้นจะมีความวุ่นวายมากขึ้นเพราะเราต้องมาคอยกดสลับภาษาอยู่เรื่อยๆมากขึ้นกว่าเดิมและเวลาลบก็ไม่ยอมออกหรือไม่ทราบวิธีลบซึ่งเราจะมาดูวิธีลบภาษาที่เกินมากันครับโดยปกติแล้วการที่เราจะลบภาษาใน Windows นั้นเราสามารถทำได้โดยการเข้าไปที่ LanguageSetting ซึ่งเราสามารถเข้าไปได้โดยการค้นหาในช่องค้นหา Windows เมื่อเปิดหน้าต่างขึ้นมาตรงส่วนของ Preferred Language นั้นจะมีภาษาที่เรามีอยู่เราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดภาษาที่เราต้องการใช้ได้ที่นี่โดยเวลาที่เราสลับภาษานั้นเราจะใช้อยู่แค่2ภาษาคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดมีภาษาอื่นเข้ามาแล้วเราไม่ได้ใช้ถ้าเราจะลบภาษานั้นก็ให้ไปที่ Language Setting แล้วไปที่ Preferred Language เลือกภาษาที่เราต้องการลบแล้วเลือก Remove เพียงเท่านี้ก็ลบภาษาที่เราไม่ได้ใช้ได้แล้วครับแต่ถ้าไม่มีภาษาที่เราต้องการลบที่ตรงนี้แต่เวลาที่เรากดสลับภาษากับมีภาษาที่เกินมานั้นอยู่ก็ให้เราทำการเพิ่มภาษาที่เราไม่ต้องการนั้นเข้าไปเมื่อเพิ่มภาษาแล้วก็ให้เราทำการลบภาษานั้นออกเพียงเท่านี้เวลาเรากดสลับภาษาก็จะมีแค่ภาษาที่เราต้องการเท่านั้นแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ